สวัสดีครับผมมาร์ค จิรันธนินนะครับปีนี้อายุ28ยังนอนไม่พอเลยครับ20ยังจอยอายุน้อยจอยจริงเปล่าโอเคครับมาร์คสวัสดีครับสวัสดีครับผม28ยังนอนไม่พอเลยใช่ครับซึ่งถ้าย้อนกลับไป27ก็ยังนอนไม่พอเหมือนกันผมรู้สึกว่าตอน27มีเวลานอนมากกว่าตอนนี้ปีนี้ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วจนถึงปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่ทั้งผมกับพี่จูเป็นปีที่ได้นอนน้อยมากๆแต่ไม่ได้แย่ขนาดนะครับหมายถึงว่าเราทำงานกับทุกวันประมาณนี้ครับผมก็คือเรียกว่าอาจจะต้องยืมเวลาพักส่วนหนึ่งมาแลกเป็นโอกาสที่ก็น่าจะพิเศษมากๆในช่วงนี้ใช่ครับผมโอเคครับก็ก่อนอื่นเนาะรายการ20ยังจอยดีใจมากในที่สุดก็ได้คุยกับมาร์คดีใจเหมือนกันครับผมคือต้องบอกว่าย้อนกลับไปหลังจากที่แบบเทปของคุณจูเนี่ยเขาออนไปเนี่ยก็จะมีคนใน X ในทุกแพลตฟอร์มเขาจะแบบว่าเฮ้ยอยากให้คุยกับมาร์คบ้างผ่านมาประมาณเกือบปีฮะกับปีแล้วครับนั่นแหละครับวันนี้ก็เลยดีใจมากๆซึ่งอยากรู้ก่อนว่าได้ดูคลิปของคุณจูบ้างไหมฮะได้ดูครับผมเราคิดเห็นยังไงกับคลิปนั้นบ้างก็ผมรู้สึกว่าใน EP นั้นสิ่งที่เขาพูดออกมาก็เป็นตัวเขาจริงๆเพราะว่าเวลาเขาพูดคุยกับผมในชีวิตประจำวันผมก็จะมักจะเห็นมุมนี้ของเขาเสมอแต่ว่าสิ่งที่ผมประหลาดใจไม่ไอคลิปนั้นผมดูนานแล้วครับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มันออนก็รู้สึกว่าในเรื่องครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยเพราะแบบบางเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกให้คนรู้แต่ว่าใน EP นั้นเขาก็บอกว่าบอกให้ทุกคนได้รับรู้ในเรื่องความเซนซิทีฟของเขาตอนที่ฟังตอนนั้นก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรประทับใจเหมือนกันที่เขาก็เปิดโอเพนมากๆอะไรเงี้ยครับซึ่งแล้วถ้าอย่างมาร์คเองปกติได้ดีฟทอล์กได้คุยกับตัวเองบ่อยไหมโอ้จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ช่วงเวลาดีฟทอล์กกับใครด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าพออายุเยอะขึ้นอ่ะผมพยายามไม่คิดเยอะจนเกินไปหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่ใจกับหลายๆอย่างแต่บางทีบางเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเราหรือไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตเราขนาดนั้นผมก็พยายามไม่เก็บมาคิดอย่างอะไรที่มันไม่ดีผมก็จะปล่อยผ่านไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานอนหลับตื่นมาผมก็ก็ปล่อยมันทิ้งไปละเพราะผมแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ว่าสิ่งนี้เราควรจะต้องปรับปรุงอันเนี้ยผมจะเก็บมาคิดอะไรที่ไม่จำเป็นก็ปล่อยมันไปครับแปลว่าตอนนี้ในวัย28คือคิดพยายามคิดน้อยลงครับผมประมาณนั้นแสดงว่าถ้าย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ก็เคยคิดมากกว่านี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะต้องเคยเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันหมายถึงว่าเรากังวลว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงกังวลว่าคนอื่นจะมองเราดีหรือไม่ดียังไงมั่งแต่ว่าพอมันผ่านช่วงนึงมาพอเราได้ต้องใช้คำว่าอะไรเหมือนประมาณว่าพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนยังไงแล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีนะเราทำสิ่งที่ดีนะผมว่าเราก็ไม่ต้องกังวลครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้คงได้พาย้อนกลับไปตอนที่ยังกังวลอยู่สักนิดนึงว่าผ่านความกังวลเหล่านั้นมาได้ยังไงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเริ่มแบบนั้นเดี๋ยวจะเครียดเกินเดี๋ยวเราคำถามสนุกก่อนแล้วกันครับผมคือเราก็พยายามไปถามว่าแบบมีใครอยากถามอะไรคุณมาร์คบ้างไหมมีคำถามนึงเขาถามมาว่ามีโอกาสเลี้ยงข้าวน้องปูนบ้างไหมปูนใช่ไหมครับครับอันนี้ผมเห็น X ที่เขาโพสต์อยู่คือจริงๆพูดถึงปูนอ่ะจริงๆปูนผมกับปูนเนี่ยเคยร่วมงานกันในช่วงสายรหัสเทวดาตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้สนิทกันมากเพราะว่าปูนเขาจะเล่นในพาร์ทของFrostbook ครับคืออยู่คนละใช่คนละพาร์ทกันแต่ว่าก็มีได้เข้าซีนรวมตอนสุดท้ายตอนจบของเรื่องแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จักกันมากเพิ่งมารู้จักตอนถ่ายทำซีรีส์ My Romance Scammer เนี่ยครับที่กำลังออนแอร์อยู่ก็ปูนเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเราสนุกเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะหมายถึงว่าน้องเขามีความเฟรนลี่อยู่ตลอดเวลาพยายามทำให้ทุกคนไม่เครียดกับงานหรือว่าพยายามทำให้บรรยากาศกองมันดีจริงๆอ่ะผมกับปูนผมเพิ่งเลี้ยงข้าวปูนไปใช่เราเพิ่งเจอกันเมื่อน่าจะไม่กี่อาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่าเจอกันในการเราออกไปกินข้าวใช้เวลาในวันว่างครับผมออกไปถ่ายรูปเล่นกับปูนมาแล้วเขาจะเอาอีกเหรอคะเนี่ยผมก็สงสัยอยู่เขาจะเอาอีกเพราะว่าวันนั้นผมก็เพิ่งเลี้ยงน้องเขาไปแต่ถ้าปูนอยากให้พี่มาร์คเลี้ยงอีกได้เสมอครับได้เสมอยินดีอยู่แล้วถ้าปูนต้องการได้แต่เคยไปกินข้าวปูนเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ energy ดีจริงๆแล้วก็พูดไม่หยุดเลยไม่รู้แรงมาจากไหนก็น่ารักเป็นคนน่ารักแล้วก็อีกคำถามนึงฮะอันนี้เป็นคำถามสนุกไปก่อนเนาะอันนี้ก็เหมือนมีเป็นแบบแฟนคลับชาวต่างชาติเขาถามมาว่าทำยังไงให้น่ารักและหล่อในเวลาเดียวกันครับ
ทำยังไงให้น่ารักและหล่อในเวลาเดียวกันคือจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ชอบเป็นคนน่ารักนะจริงๆผมอยากเป็นคนหล่อด้วยซ้ำครับผมหมายถึงไม่อยากเป็นคนน่ารักขนาดนั้นแต่ว่าแฟนคลับเขาคงชอบในที่เราเป็นตัวเราแล้วกันเขาก็เลยมองว่าน่ารักซึ่งแต่ถ้าถามผมว่าทำไงถึงเป็นคนน่ารักอันเนี้ยตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองน่ารักขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นมุมมองที่แฟนคลับเขามองครับ คือผมกำลังคิดว่าถ้าโดนถามคำถามนี้เป็นเราจะตอบยังไงวะ ตอบยังไง ได้ก็อย่างนี้นะฮะก็คือเขาไม่ได้มองว่าตัวเองน่ารักแต่ว่าจริงๆคืออยากหล่อมากกว่าอยากไปทางนั้นจริงอยากไปทางนั้นครับโอเคได้ครับเดี๋ยวลองดูในคอมเมนต์นะว่าจะหล่อหรือน่ารักโอเคเราเข้าพาร์ทจริงจังฮะครับผมปีตอนนี้คือมาอายุ28ใช่ไหมจริงๆปีนี้กำลังจะ29แล้วอีกไม่กี่เดือนเนี่ยครับกำลังจะ29แล้วครับผมซึ่งความรู้สึกหรือว่ารู้สึกว่าปีเนี้ยของเราเป็นยังไงบ้างโหจริงปีนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เพิ่ง3เดือนเนาะผมรู้สึกว่าช่วงเนี่ย1ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผมกับพี่จูเนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมรู้สึกว่าตัวเองเติบโตผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่ผ่านมามากๆแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ใช้เวลาในแต่ละวันของชีวิตเราอ่ะเป็นไปอย่างมีประโยชน์ในเกือบทุกๆวันแล้วกันครับผมมันคงไม่มีใครที่แบบว่าไม่มีวันพักผ่อนเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองไปในทางที่เราอยากจะเป็นครับผมงั้นขอคำว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเยอะไอ้หน้าตาของความเป็นผู้ใหญ่ในมุมของมาร์คมันคือยังไงฮะจริงๆมันก็ตอบยากเหมือนกันแต่คือผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับผมรู้สึกว่าในตอนนี้ในทุกๆวันนี้ครับผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิมมากๆแต่ถ้าถามว่าในทางไหนมันก็อธิบายยากเหมือนกันนะน่าจะเป็นในเรื่องการตัดสินใจการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราประมาณนั้นมากกว่าครับผมหมายถึงว่าเราตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นหรือมั่นใจขึ้นหรืออย่างนี้แหละหรือว่าใช่อาจจะเป็นในเรื่องความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นความในการใช้ชีวิตแต่ละวันครับผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะซึ่งเหมือนมาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยชอบตัวเองเวอร์ชันนี้ใช่ครับเพราะอะไรครับคือจริงๆเรื่องนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงได้เลยก่อนที่ผมจะมาเป็นตัวเองในเวอร์ชันนี้ในทุกๆวันนี้ครับคือช่วงก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเข้า GMMTV มาตอนนั้นผมน่าจะอายุประมาณ24น่าจะประมาณ24ช่วงแรกที่ผมเข้าไปที่ค่ายผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน introvert แบบมากๆทุกๆครั้งที่ผมจำได้นี่แหละทุกๆครั้งที่ผมต้องเอาไปทำงานที่แบบว่าวันที่เราเจอคนที่เราไม่รู้จักเลยผมรู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้เราจะทำตัวยังไงดีว่าเราต้องไปทำงานเราเจอคนที่เราไม่รู้จักเราจะวางตัวยังไงดีเนี่ยผมจะเครียดมากทำตัวไม่ถูกแล้วก็ทุกวันที่ไปทำงานผมรู้สึกว่าโอเคทำงานมาแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่าคือแบบรู้สึกเก็บตัวแล้วรู้สึกว่าแล้วก็ไม่รู้สึกดีด้วยนะครับว่าที่เราเป็นอย่างนั้นรู้สึกว่าเราทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้คือหมายถึงว่าถ้าอยู่ต่อหน้าคนที่จำนวนมากที่เราไม่รู้จักก็เครียดกังวลเครียดใช่ก็เลยรีบกลับแต่จริงๆก็ไม่ได้ชอบที่ตัวเองรีบไม่ชอบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าตอนช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดผมไปงานแล้วอย่างมีเพื่อนที่เรารู้จักไปด้วยเรารู้สึกสบายใจระดับหนึ่งว่าเราก็มีคนที่ไปกับเราแล้วก็ผ่านมาแต่ละช่วงมาเรื่อยๆก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปเป็นคนเขาเรียกว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าเข้าสังคมมากขึ้นก็คือตอนที่มาถ่ายซีรีส์สายรหัสเทวดาก็คือจะมีฟอสบุ๊กเพิร์ทเซนต้าแล้วก็มีจูเนียร์มาใช่ไหมครับ6คนผมรู้สึกว่าเราทั้ง6คนอ่ะบรรยากาศในกองผมรู้สึกว่ามันทำทุกคนนิสัยดีมากๆเราถ้าเป็นฟอสบุ๊กจูเนียร์มาก็คือเราอยู่ในวัยเดียวกันเราอายุเท่ากันก็ผมรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเรามันอยู่พอคนมันวัยเดียวกันนะครับแล้วแบบนิสัยคล้ายๆกันเราคุยกันง่ายเราคุยกันได้ทุกอย่างแต่อย่างเพิร์ทกับเซนต้าอย่างเงี้ยน้องเซนต้าเขาจะเด็กมากๆน่าจะเด็กกว่าผมประมาณ 7-8 ปีอย่างเงี้ยครับแต่น้องก็นิสัยดีแล้วก็เพิร์ทเป็นเด็กที่จริงเพิร์ทค่อนข้างซนแล้วก็เพิร์ทเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเพราะว่าเพิร์ทเขาจะชอบแกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าวัยเราที่ต่างกันมันไม่ได้มีสิ่งที่ทำให้เราเข้ากันยากด้วยความที่เพิร์ทเขาเป็นเด็กแบบซนๆหน่อยครับผมมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราได้เจอเพื่อนอีกครั้ง
เราได้เจอเพื่อนใหม่แบบว่ากลุ่มเพื่อนที่แบบเราเจอเพื่อนสนิทตอนมหาลัยอะไรเงี้ยครับตอนมัธยมเรียนวิศวะอะไรอย่างงี้คือผมเป็นคนที่ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยครับเราก็เป็นคนเฮฮาปกติแต่ถ้าเราไปเจอคนที่เรายังไม่รู้จักเงี้ยบางทีผมทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าหาเขายังไงพอเราได้มาเจอสังคมที่มันทำให้เราเหมือนคิดถึงสมัยก่อนมันก็ทำให้ผมแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นแต่จริงๆต้องคนที่เปลี่ยนผมเยอะที่สุดจริงๆก็คือเป็นคุณจูเนียร์เขาสอนอะไรหลายๆอย่างกับผมมากๆนะเขาทำให้ผมรู้ว่าการที่เราเป็นตัวเองหรือว่าการที่เราเข้าสังคมกับคนอื่นการที่เราเข้าหาคนอื่นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเข้าหาคนที่โตกว่าหรือว่าเราเข้าหาคนที่เด็กกว่าผมรู้สึกว่าการเข้าสังคมเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเวลาเราไปทำงานเรารู้จักหรือไม่รู้จักเขาไม่เป็นไรเราไปเจอหน้าเขาเราก็สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยก็ทักทายเราสามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้ไม่ว่าเขาจะวัยไหนโตกว่าเด็กกว่าเราไม่ต้องแคร์ว่าเขาเด็กกว่าเราเข้าไปทักเขาก่อนก็ได้มันก็ไม่ได้ผิดเราเขารู้สึกว่าเขาได้สอนผมในเรื่องการเข้าสังคมการเป็นตัวเองให้คนอื่นได้เห็นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้กล้าเป็นตัวเองให้แฟนคลับเห็นหรือว่าเพื่อนร่วมงานเห็นขนาดนั้นคือถ้ายอดถามว่าเมื่อก่อนเรากลัวอะไรทำไมเราถึงไม่กล้าแบบแสดงมันออกมาครับจริงก็ไม่ได้กลัวหมายถึงว่าไม่ได้กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงแต่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกว่าบางทีพอเราเจอคนที่เราไม่ได้สนิทหรือเราคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนผมไม่รู้ว่าจะเข้าหาเขายังไงคือมันไม่ได้กลัวมันคือทำตัวไม่ถูกใช่เราเข้าหาคนไม่เป็นแต่ว่าคุณจูเนียร์เขาทำให้ผมเห็นว่าวิธีจะเข้าหาหรือว่าวิธีการเข้าสังคมมันทํำยังไงก็ไม่จริงๆก็ไม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากก็แค่เราก็เข้าไปทักทายเขาสวัสดีเขาหรือว่าเราก็แนะนำตัวเราให้เขาฟังจริงๆมันก็อาจจะแค่นี้เองเนาะแค่นี้เองใช่เพียงแต่ว่าวันนั้นเราอาจจะยังไม่กล้าพอเราได้เห็นตัวอย่างเลยได้เห็นสิ่งที่ดีเราก็นำมาใช้ซึ่งแสดงว่าจริงๆจุดเปลี่ยนนี่มันเพิ่งไม่นานมานี้เองหรือเปล่าเพราะว่าบอกว่ามันเพิ่งตอนสายรหัสเปลี่ยนจริงๆน่าจะเป็นช่วงประมาณช่วงหลังจากก็ประมาณปีที่แล้วครับประมาณช่วงนี้ของปีที่แล้วซึ่งก็นำมาสู่ว่าทำไมถึงชอบตัวเองเวอร์ชันนี้เพราะว่าก็ทุกวันนี้คือกล้าเป็นตัวเองในทุกโอกาสมากขึ้นใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกเมื่อก่อนผมจะกลัวแบบเวลาเราไปทำงานแล้วเราเจอคนที่เราไม่รู้จักเราทำตัวไม่ถูกแต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วทุกวันนี้ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วเราก็ไปทำงานปกติเราเจอคนที่เราไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเราก็ลองไปทักทายเขาดูเขาก็ลองเป็นเพื่อนกับเขาดูแค่นั้นเองครับไม่ได้กังวลอะไรแต่ทีนี้ขอถามเป็นเทคนิคนิดนึงเข้าใจว่าหลายคนก็อาจจะอยากรู้สิ่งนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนแบบ introvert แต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องทำงานหรือว่าจำเป็นต้องแบบทำอะไรก็ตามร่วมกับคนที่เขา extrovert มากๆครับเราควรทำยังไงดีฮะมีคำแนะนำไหมจริงๆก็ไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นการทำงานแบบว่าสั้นๆสมมติว่าเป็นการถ่ายรายการ1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือว่าไปทำงานอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าเป็นช่วงสั้นๆผมว่า introvert ไม่น่ามีปัญหาเราก็อาจจะแค่ฮึบหน่อยนิดนึงเอาหน่อยมันเป็นนิดเดียวเองเราก็แสดงพลังตัวเองออกมาแต่ถ้ามันเป็นช่วงยาวๆผมว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจกันแหละเราก็อาจจะต้องเปิดใจให้เขาก็ต้องเปิดใจให้เราว่าเราเป็นคนแบบไหนเขาเป็นคนแบบไหนมันอาจจะช่วยกันได้ครับผมถ้าเขาเข้าใจว่าเราเป็น introvert เราสบายใจที่จะทำแบบนี้หรือว่าตรงนี้ผมไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจกันก่อนระหว่างเพื่อนร่วมงานซึ่งกันและกันผมว่ามันช่วยกันได้อยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาถ้าถามก็ถ้าสรุปว่าทำยังไงก็แนะนำว่าให้คุยกันเยอะๆให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันให้แต่ละคนรู้ว่าเป็นคนยังไงสุดท้ายมันคงไม่มีทางลัดไปมากกว่านี้เนาะหมายถึงมันก็ต้องคุยกันน่ะมันต้องสื่อสารกันเนาะทางลัดมีไหมก็อย่างที่ผมบอกถ้ามันแค่1ชั่วโมงมันก็ทึบได้แหละใครก็ทำได้แต่ถ้ามันเป็นระยะยาวมันไม่ทำไม่ได้อยู่แล้วหรือถ้ามันต้องทำระยะยาวมันก็คงจะฝืนตัวเองมากเนาะแล้วเราก็จะไม่มีความสุขแล้วอย่างนี้ทุกวันเนี้ยครับยังคิดว่าตัวเองเป็น introvert อยู่ไหมฮะผมว่าก็มีบ้างเพราะว่าพื้นฐานผมเป็นคน introvert เพราะว่าเราอย่างเวลาเราพักกองอย่างเงี้ยเวลาเราไปถ่ายซีรีส์เราพักกองผมก็ไม่ได้หาอะไรทำแบบตลอดเวลาแบบไม่ได้ alert ขนาดนั้นเราก็พักอยู่ในมุมของเราแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเราก็พูดคุยกับคนอื่นเป็นปกติ
คือหลายคนจะเข้าใจว่าแบบคนที่เป็น introvert คือไม่ชอบคุยกับคนไม่เข้าสังคมเลยจริงๆมันไม่ขนาดนั้นแค่ไม่ได้ขนาดนั้นครับแค่ว่าเขาอาจจะสบายใจที่จะอยู่แบบมีเวลาส่วนตัวด้วยแต่ตอนเข้าสังคมก็เข้าได้ครับผมก็แสดงว่าทุกวันนี้ก็คือเหมือนเป็น introvert ที่หาความพอดีหาตรงกลางเจอแล้วใช่หาจุดที่เราสบายใจในการใช้ชีวิตเจอแล้วดีมากๆเลยครับดีครับแล้วนอกจากเรื่องเนี่ย introvert ที่หาความพอดีเจอมีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับที่มารู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นหรือว่าเปลี่ยนไปจากแบบช่วงต้น20อะไรเงี้ยโหจริงๆตั้งแต่ช่วงต้น20จริงผมน่าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะสมมติเราโยนเป็นหมวดสมมติความฝันของมาร์คเปลี่ยนไหมโหเอาจริงๆผมไม่มีความฝันของตัวเองอันนี้ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงคือตอนมหาลัยครับผมตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วผมก็เรียนสายวิทย์คณิตมาก่อนแล้วตอนนั้นผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเรียนคณะอะไรหรือว่าเราอยากเป็นอะไรปัญหาเด็กสายวิทย์ทุกคนใช่เป็นปัญหาของทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบคณิตผมชอบคณิตวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรผมก็ได้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แย่เราก็เรียนค่อนข้างดีอย่างนี้ดีกว่าผมรู้สึกมันก็เหลืออยู่ไม่กี่ทางเลือกก็ตอนนั้นก็จะมีวิศวะหรือจะไปบัญชีจะไปบริหารอะไรก็แล้วแต่คนจะเลือกผมรู้สึกว่างั้นเราเลือกเรียนวิศวะก็แล้วกันผมไปได้เลือกเพราะผมชอบผมรู้สึกว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีหมายถึงกับอนาคตของเราแล้วก็รู้สึกว่ามันมีวิชาที่เราชอบเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะไม่ได้ฝืนกับมันแต่ถามว่าชอบไหมตอนนั้นไม่รู้ว่าชอบอะไรก็คือเหมือนเลือกไปตามแบบเส้นทางที่มันคิดว่าเราสายวิทย์ชอบคณิตก็อันนี้ไม่ได้แบบมีความฝันเป็นพิเศษใช่แต่ตอนนั้นไม่ได้เลือกตามเพื่อนนะครับก็คือเลือกที่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะดีกับเราก็เลือกเรียนวิศวะไปตอนนั้นไม่มีความฝันจนเรียนไปผมเรียน SIT ธรรมศาสตร์ก็เรียนจนจบไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับวิศวะเลยจริงๆตอนช่วงที่ผมเรียนจบใหม่ผมมีความฝันว่าอยากลองเป็นสจ๊วตซึ่งจริงก็เขียนอยู่ในนี้ด้วยใช่ถามว่ามันเป็นความฝันไหมอาจจะไม่ได้เป็นความฝันขนาดนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากลองทำในชีวิตของเราซึ่งทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ทำละเพราะว่าสจ๊วตเขาน่าจะต้องเป็นก่อน30แล้วบอกอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นแต่สายการบินแล้วแต่สายการบินนะครับจะต้องไปสอบภาษาอังกฤษเข้าไปสอบเกี่ยวกับแต่ละสายการบินของเขาประมาณนั้นผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากลองทำในชีวิตเพราะว่าถ้าเราเป็นสจ๊วตเราก็คงจะได้เจอคนใหม่ๆเราจะได้ไปแต่ละสถานที่ต่างๆทั่วโลกเราอยากลองไปทำงานในที่ที่แบบเราไม่รู้จักใครเลยอันนั้นเป็นแค่สิ่งที่อยากลองเฉยๆครับผมแต่ว่าณตอนนั้นจริงๆทุกวันนี้ก็อยากลองอยู่แต่คงเป็นไม่ได้แล้วเพราะเป็นนักแสดงแล้วหรือก็ต้องหาบทที่เป็นสจ๊วตน่าลองอยู่เหมือนกันน่าจะท้าทายอยู่เหมือนกันครับแล้วตอนนั้นแล้วจากความหมายถึงว่าความฝันหรือว่าเรียกว่าเป็นเหมือนความชอบที่อยากลองเป็นสจ๊วตทำไมมันถึงไม่ได้เลือกทางนั้นไหมครับตอนนั้นทำไมถึงไม่ได้เลือกทางนั้นเหมือนตอนนั้นกลับไปช่วยที่บ้านทำงานเป็นธุรกิจของที่บ้านก็ทำไปช่วงนึงนี่แหละแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตเราดีเราควรจะช่วยที่บ้านทำงานเลยหรือว่าเราจะลองไปเป็นวิศวะก่อนหรือว่าเราไปลองในสิ่งที่เราอยากทำหรือว่าเป็นสจ๊วตหรือว่าเราอยากเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงไหมอันนี้มันผมว่าในช่วงที่เราเรียนจบใหม่ๆเด็กหลายๆคนน่าจะสับสนว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตเราดีซึ่งผมอยากจะบอกเด็กๆหลายๆคนว่าจริงๆเราไม่ต้องรีบร้อนเสมอไปเราอาจจะลองในทุกๆอย่างที่เราอยากจะลองก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาตัดสินใจเอาว่าสิ่งไหนมันเป็นตัวเราจริงๆอาจจะไม่ต้องรีบร้อนก็ได้เพราะว่าถ้าเรารีบร้อนตั้งแต่เลือกเรียนหรือว่าเลือกงานอย่างเงี้ยเราอาจจะตัดสินใจพลาดก็ได้ครับผมอาจจะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็คือเหมือนอย่างของมาเองก็คือไปลองช่วยที่บ้านก่อนใช่แต่จริงๆตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่ากำลังตัดสินใจว่าเราจะกลับไปทำงานสายงานวิศวะดีไหมไปลองดูก่อนหรือว่าเราจะไปงานบันเทิงเลยหรือเราจะไปทำตามสิ่งที่เราอยากทำคืออยากลองเป็นสจ๊วตแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าตอนนั้นก็มีแคสซีรีส์พอดีเราก็เลยผู้ใหญ่เขาอาจจะเห็นอะไรในโอกาสอะไรบางอย่างในตัวเราแล้วก็ตอนนั้นมีโอกาสเข้ามาทำไมเราถึงไม่คว้าไว้ล่ะผมก็เลยเข้ามาแคสก็คือจริงๆก็คือเหมือนก็ไปลองดูแหละว่าเราโอเคไหมชอบไหมเนาะใช่ตอนแรกเนี่ยถ้าถามว่าอยากเป็นดารามีความคิดในหัวไหมว่าอยากทำงานชีวิตนี้เราจะเป็นนักแสดงเราจะเป็นดาราหรือเราจะเป็นศิลปินเนี่ยไม่เคยมีความคิดนี้เลยตั้งแต่แรกครับเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสเข้ามาทำไมเราถึงไม่ลองดูล่ะเราจะได้ลองดูเราจะได้รู้ว่าเราชอบไหมหรือถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราก็ลองทำดูไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วตอนนั้นมีความแบบ
กลัวไหมครับว่าเอ้ยมันเราเรียนวิศวะเนาะกลัวมากเพราะว่าเราไม่ได้เรียนนิเทศมาเนาะเรามีต้นทุนในวงการบันเทิงน้อยกว่าเด็กคนอื่นๆเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเรียนนิเทศมาเขาอาจจะมีพื้นฐานในเรื่องการแสดงหรือว่าร้องเพลงแต่ผมนี่ศูนย์แต่ก็ต้องลองดูเพราะว่าก็อยากรู้ว่าเราจะไปได้ถึงไหนเราชอบมันไหมโชคดีอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ปิดกั้นตัวเองอะไรที่เราทำไม่เป็นผมยินดีที่จะเรียนรู้ยินดีที่จะลองถึงเราจะไม่ชอบแต่ผมว่าผมสามารถทำมันได้ไม่ได้ฝืนด้วยเพราะผมเปิดใจที่แบบมันก็เป็นเหมือนสกิลที่เข้ามาทำไมเราถึงต้องไม่รับมันล่ะเราก็ต้องรับมันไว้แล้วแบบว่าจังหวะไหนหรือวินาทีไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ชอบสิ่งนี้ฮะเราอาจจะใช้ชีวิตในวงการได้ก็ได้นะอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นจริงๆอันนี้เลือกยากเหมือนกันว่าจะเป็นช่วงไหนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเข้าใจว่าก็ต้องไปฝึกเนาะไปทำซึ่งเราก็ไม่เคยลองก็อาจจะยากนิดนึงแล้วก็โอเคแต่เข้าใจว่าเปิดใจแต่มันก็คงจะมีความกดดันอยู่เหมือนกันแล้วพอขณะเดียวกันนั้นเองก็การเข้าสังคมก็ยากด้วยเนาะในตอนนั้นมันน่าจะแบบยากอยู่เหมือนกันเนาะในช่วงแรกเนาะผมจำได้ว่าซีรีส์เรื่องแรกที่ผมถ่ายเนี่ยไอ้เรื่องขั้วฟ้าของผมเนี่ยตอนนั้นเป็นเรื่องแรกที่ผมเกรงมากแต่ว่าผมเจอผู้กำกับผมโชคดีหน่อยผมเจอพี่นิวศิวัตรเขาเป็นคนแบบว่าไม่เชิงว่าชิลแต่ว่าเขาไม่กดดันนักแสดงจนเกินไปเขารู้ว่าเนี่ยอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมเขาก็ไม่ได้กดดันเขาก็บอกว่าเขาให้ผมเวิร์กช็อปให้ผมเรียนการแสดงแล้วก็ให้ผมแบบว่าเข้าบทกับพี่ๆนักแสดงคนอื่นเขาบอกให้ผมว่าให้เหมือนให้ผมมาเรียนรู้จากนักแสดงคนอื่นเอาว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ควรจะทำหรือว่าเคล็ดลับหรืออะไรประมาณนี้ครับผมรู้สึกว่าคำที่เขาบอกผมคำแรกที่ผมทำให้ผมเข้าใจการแสดงมันคือคำว่าอย่ารู้ก่อนก็คือเขาบอกผมว่าเวลาเราแสดงอย่ารู้ก่อนว่าเราจะเกิดอะไรเราจะทำอะไรเราก็ต้องเป็นนักแสดงเป็นตัวละครนั้นจริงๆเราต้องไม่รู้ก่อนว่าสิ่งในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดมาบ้างโอเคเราอ่านบทในซีนนั้นมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าเราต้องปล่อยให้ตัวละครมันรับรู้ไปตามเนื้อเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆกับการเป็นนักแสดงแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้บางคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแหละที่แบบว่าคนเรียนการแสดงทุกคนก็จะต้องเข้าใจสิ่งนี้แต่ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจซึ่งพอพี่นิวเขาแนะนำคำนี้มาผมก็ลองมาปรับใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจการแสดงมากขึ้นคือสำหรับผมการแสดงมันจะมีหลายแบบผมรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ผมทำการแสดงแล้วกันใช้คำนี้หรือว่าถ่ายทำอย่างเงี้ยผมจะเป็นตัวละครนั้นจริงๆผมจะพยายามไม่เอาความรู้สึกของตัวเองใส่ลงไปอย่างเช่นจริงๆมันก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกันอย่างเช่นซีนที่เราจะต้องดราม่ามากๆแล้วเราอ่านบทแล้วมันอารมณ์มันไม่ถึงเราอาจจะใช้รีมายด์บางอย่างในเกี่ยวกับเรื่องของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเรามาผสมเข้าไปทำให้เราแสดงออกมาได้ง่ายขึ้นแต่สำหรับผมว่ามันเป็นสิ่งที่แล้วแต่คนละกันแล้วแต่คนแต่เป็นผมจะเป็นตัวละครจริงๆถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันเศร้าได้แค่นี้แสดงว่ามันก็ได้แค่นี้จริงๆผมพยายามไม่เอาความรู้สึกตัวเองใส่เข้าไปจนเยอะเกินไปประมาณนั้นครับคือบางทีในบทมันอาจจะต้องฟูมไฟล์มากแต่ว่าสมมติในมุมของมารู้สึกว่าตัวละครนี้มันคงแสดงออกแบบนี้ก็จะซึ่งผมไม่บอกว่ามันผิดหรือถูกนะครับว่าวิธีไหนผมเห็นแต่ว่าผมชอบวิธีนี้แล้วกันเพราะว่าพอมันจบซีนเราก็กลับมาเป็นมาร์คมันก็จบแต่ถ้าเราเอาความรู้สึกตัวเองใส่เข้าไปเยอะบางทีมันส่งผลเสียต่อจิตใจเรามากเกินไปแล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจากก่อนเข้าวงการที่ตอนนั้นอยากลองเป็นสจวตแล้วพอมาถึงตรงเนี้ยฮะความฝันตอนนี้มันเปลี่ยนหน้าตาไปยังไงแล้วตอนนี้เอาจริงๆตอนนี้ผมมีความฝันจริงๆเป็นความฝันของผมเป็นสิ่งที่แฟนๆหรือว่าคุณจูเนียร์เขารู้อยู่แล้วล่ะคือผมอยากลองมีสักครั้งในชีวิตอยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองที่ Impact อันนี้ผมเคยพูดกับคุณจูอยู่แล้วว่าอยากลองมีคอนเสิร์ตของตัวเองเพราะรู้สึกว่าการในฐานะการเป็นนักแสดงหรือว่าศิลปินเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งนี้ได้รู้สึกมันก็ complete ไปแล้วติ๊ก1ติ๊กถูก1เนี่ยครับผมก็แปลว่าเดี๋ยวพฤษภานี้ก็จะถือว่า complete ไหมมันก็ได้แหละแต่ผมรู้สึกว่ายังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าตอนพฤษภาที่จะถึงนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ต LL ของ GMMTV เนาะก็จะมีทั้งหมด12คู่24คนก็จะเป็นคอนเสิร์ตรวมที่ Impact ก็ถ้าเป็นไปได้
ในชีวิตนี้ถ้าเกิดอยากลองก็อยากจะมีคอนเสิร์ตที่แบบเป็นคู่จูเนียร์มาร์กอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าทำได้ก็จะดีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความฝันของเราแล้วกันถือว่าหน้าตาความฝันเปลี่ยนมาไกลเหมือนกันเนาะจากสจวตหรือว่าอะไรปุ๊บมาถึงตรงเนี้ยใช่ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากครับผมทำไมถึงบอกว่าชีวิตในวัย20อะครับเหมือนกับการค้นหาตัวเองครับก็อย่างที่เหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้คือผมไม่รู้จริงๆว่าตัวเองชอบอะไรด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กล้าในช่วงเรียนจบใหม่ผมไม่ได้กล้าลองทุกอย่างที่เราคิดว่าเราจะชอบอย่างที่ผมบอกผมยังไม่ได้ลองไปทำงานวิศวะเลยด้วยซ้ำผมไม่ได้ลองไปทำงานเป็นสจ๊วตเลยด้วยซ้ำเรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบจริงหรือเปล่าถ้าเกิดตอนที่เรียนจบใหม่ๆผมไปลองทำงานวิศวะแล้วผมชอบผมก็อาจจะเป็นวิศวะไปแล้วจนถึงทุกวันนี้หรือว่าถ้าเกิดผมไปลองเป็นสจ๊วตแล้วผมชอบผมก็อาจจะเป็นสจ๊วตไปแล้วแต่ผมอาจจะไม่ได้ลองเยอะขนาดนั้นด้วยความที่ตัวเองไม่กล้าเหมือนเป็นการค้นหาตัวเองว่าเราชอบสิ่งไหนจริงๆแต่สุดท้ายเรามีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงแล้วเราก็ชอบที่เราเป็นเราก็เลยเลือกทางนี้ก็ถือว่าเราก็ถือว่าโชคดีแล้วกันครับก็คือเส้นทางที่เราค้นหาเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่ประมาณนึงแต่โอเคเราก็คงไม่รู้หรอกถ้าวันนั้นเราเลือกอีกทางนึงอาจจะชอบกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ก็เราก็ไม่รู้แต่ถ้าบางคนเขาอาจจะได้ลองทุกอย่างแล้วเขาอาจจะมาตัดสินใจอีกทีเขาอาจจะไปเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ก็แล้วแต่คนแต่ว่าแปลว่าไม่ได้เสียดายที่ไม่เคยลองสิ่งพวกนั้นมันเสียดายไหมมีแอบเสียดายเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราผมอยากลองทำหลายๆอย่างในช่วง20ต้นๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรายังมีเวลาในการลองผิดลองถูกได้เรามีเวลาเรามีที่บ้านก็ยังพอซัพพอร์ตทางบ้านก็ยังพอซัพพอร์ตได้แต่พอเราสมมติว่าวันนึงเราอายุ30กว่าเนี่ยเราจะไปลองผิดลองถูกอันเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะแล้วครับผมก็อาจจะเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกวันที่เป็นหรือว่าทางนี้ที่เลือกก็เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกันครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้จบที่30หรือ40เนี่ยชีวิตเรามันอีกนานเราสามารถมีเวลาในการทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้อีกเพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะทำไม่ได้แล้วเท่านั้นเองครับซึ่งอันนึงที่มาเขียนอันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่งค้นพบในวัยนี้คือคนเราเนี่ยไม่ต้องประสบความสำเร็จในวัย20ก็ได้ใช่คือไม่รู้นะอันนี้มันเป็นความคิดของผมเองผมรู้สึกว่าตอนแรกตั้งแต่ตอนที่เราเรียนมัธยมหรือว่าตอนที่เราเรียนมหาลัยผมเคยมองภาพอนาคตของตัวเองไว้ว่าถ้าตอนมหาลัยมันน่าจะเป็นปี1มันน่าจะ18 19 20อะไรประมาณนี้ครับผมรู้สึกว่าโหถ้าวันนึงเราอายุ30เนี่ยมันเป็นวัยที่แก่แล้วนะหมายถึงในมุมมองตอนนั้นนะในตอนที่เราโตมากแล้วในตอนที่เราอายุ18แล้วกันผมมองว่าโห30นี่คือโตมากมีครอบครัวมีทุกอย่างผมเคยฝันว่าอาจจะไม่ใช่ความฝันหรอกเรียกว่ามองอนาคตของตัวเองผมมองว่าถ้าอายุ25เนี่ยเราควรประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้วนะอันนั้นในมุมมองตอนที่ยังเป็นเด็กตอน18เนาะแต่ว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตในวัย25เนี่ยผมมองไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติก็คือเรามีการงานที่มั่นคงเรามีครอบครัวเรามีบ้านที่ดีอันนั้นเป็นการมองในวัยเด็กของผมว่าการประสบความสำเร็จในชีวิต25เนี่ยเป็นยังไงแล้วตอนนั้นก็มองว่าโหถ้าเราอายุ30เนี่ยมันคงจะเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วชีวิตมันต้องมั่นคงแบบสุดๆแอบมองว่าวัย30นี่คือแก่แล้วด้วยซ้ำในมุมมองเด็กณวันนั้นนะครับเลยทำให้รู้สึกว่าทุกวันนี้หลังจากเราผ่านวัย20ตอนนี้20ปลายๆแล้วกำลังจะ29ผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆวัย30ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าตอนนั้นเราเด็กมากๆแล้วมันห่างกับเราหลายปีมากเลยมองว่าโอ้30เราต้องเป็นผู้ใหญ่เราต้องเราต้องแก่แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับผมรู้สึกว่าหรือโลกมันเปลี่ยนไปก็ไม่รู้นะหรือว่ามันดูว่ามันทุกวันนี้วัย30ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะก็ไม่ได้แก่นะคือแปลว่าจริงๆแล้วไอ้จากวันที่อายุ18มาถึงตอนเนี้ยมาร์คเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโตแบบมากๆจากวันนั้นขนาดนั้นไหมก็ถ้า18มาถึงวันนี้ก็10ปีกำลังจะ11ปีก็ถามว่าโตผมรู้สึกว่าตัวเองโตกว่าวันนั้นมากๆแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเราแก่แล้วรู้สึกว่าเรายังวัยรุ่นอยู่ครับหมายถึงว่ามันยังเป็นช่วงที่เรายังทำหลายๆอย่างในชีวิตอยู่อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะคนเราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในวัย20กว่าก็ได้เพราะว่าตอนนั้นผมตีกรอบตัวเองไว้ว่าวันนึงที่เราอายุ30เราต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วมัน
จบแล้วครับหมายถึงว่าจบแล้วนี่หมายถึงว่าจบช่วงที่เราจะต้องค้นหาตัวเองไปแล้ว ตอนนั้นคือเราจะต้องประสบความสำเร็จแล้วคือ30มันต้องค้นเจอแล้วมันต้องยึดอะไรสักอย่างแล้วแต่ทุกวันนี้ก็เราได้ค้นหาชีวิตเราได้ใช้ชีวิตมาจนถึงตอนนี้เราก็ยังค้นหาตัวเองอยู่มันยังไม่อาจจะยังไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องค้นหาตัวเองให้เจอแล้วกันใช้คำนั้นแล้วกันคือสำหรับบางคนสมมุติถ้าเขาวางเป้าเหมือนมาร์คที่บอกว่าเนี่ยเราต้องประสบความสำเร็จก่อน30เนาะ25ต้องมีสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอวันนึงเขาไม่มีเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังเขาอาจจะผิดหวังแต่ของมาร์คแสดงว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นครับคือพอเราโตขึ้นเรามองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นมันก็เลยไม่ได้รู้สึกผิดหวังเราก็เป็นไปตามยุคตามสมัยแต่บางคนถ้าเขายึดติดเขาก็อาจจะผิดหวังถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายของเขาคือต้องบอกแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆตอนที่เราเด็กๆนะตอน18บางทีเรายังไม่ได้รู้ขนาดนั้นว่าจริงๆแล้วมันชีวิตมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มองด้วยสายตาของวัยเราตอนนั้นเนาะใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับทุกคนถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงวัย20เนาะเป็นเรื่องปกติครับผมอย่าไปกดดันตัวเองแต่ว่าก็อยากให้เราพัฒนาตัวเองในทุกวันพยายามค้นหาตัวเองในทุกๆวันจะได้เจอสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราซึ่งพอพูดถึงเรื่องวัย20อะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าไม่นานมาเนี้ยมาเพิ่งไปงานแต่งของเพื่อนมาใช่ครับเพิ่งไปมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่อยากรู้ว่ามันคือบางทีพอเราเข้าช่วง20ปลายเนาะอย่างบอมเองปีนี้ก็มีเพื่อนแต่งงาน4คนอย่างเงี้ยมีแบบว่าเพื่อนๆเราแต่งงานมันรู้สึกยังไงกับปรากฏการณ์นี้บ้างที่เพื่อนเราเริ่มแต่งงานเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกอย่างเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมเป็นคนแรกที่แต่งงานในกลุ่มเพื่อนเลยแล้วกันถามว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าเพื่อนเราทยอยแต่งงานใช่ไหมรู้สึกยินดีนะครับรู้สึกยินดีมากๆรู้สึกว่าเพื่อนเราข้ามไปอีกขั้นหนึ่งละของชีวิตในพาร์ทการใช้ชีวิตของเขาแต่บางทีก็รู้สึกว่าแต่เราต้องยังไงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็ทยอยแต่งงานกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันพูดยากเหมือนกันแล้ววอมรู้สึกยังไงมาครับที่แบบว่าเพื่อนทยอยแต่งงานกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงวัยนี้แล้วสินะคือจากวันนึงที่เรารู้สึกว่าการแต่งงานเป็นเรื่องไกลตัวมากเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จนวันที่มันเราเป็นคนนั้นแล้วนี่นาที่เราเคยคิดก็รู้สึกอาจจะมีแวบนึงที่รู้สึกว่าเราแก่แล้วเหมือนกันนะไม่ได้โตแล้วกันใช้คำนี้ใช่เราเข้าสู่พาร์ทของความเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากให้ใครหลายๆคนกดดันตัวเองนะว่าจะต้องแต่งงานก่อน30หรืออะไรก็เป็นไปตามชีวิตใช้ชีวิตไปครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกคือมันรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราก็กับยิ่งเป็นเพื่อนเนาะเราเห็นเขาตั้งแต่เขาเด็กแบบเด็กมาด้วยกันน่ะจนวันนี้เขาแบบก็เหมือนที่มาเขาบอกคือเข้าสู่อีกสเตจนึงของชีวิตแล้วมันก็ภูมิใจมันดีใจแทนเขานะใช่ผมภูมิใจผมดีใจกับเพื่อนมากวันนั้นงานแต่งเพื่อนผมยังร้องไห้เลยเราขึ้นไปพูดแบบว่าคำยินดีกับอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวเงี้ยครับก็พูดออกไปด้วยความพูดออกมาจากใจแล้วกันผมจำได้วันนั้นพูดออกมาจากใจแล้วก็แอบน้ำตาซึมนิดนึงเพราะเราดีใจกับเพื่อนมากๆจริงเราเห็นเขามาตั้งแต่ประถมจนวันนี้เขามีครอบครัวแล้วก็ดีใจกับเขามากจริงครับผมแล้วอย่างนี้พอไปมันมีช่วงแวบที่แบบแล้วถ้าเป็นงานเราจะเป็นภาพประมาณไหนมันมีคิดบ้างไหมยังคิดไม่ออก ยังคิดไม่ออกน่าจะอีกนานครับผมเพราะว่าของผมตอนไปมันก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยโอ้ถ้าเป็นเราจัดมันจะเป็นไงวะเราต้องจัดไหมหน้าแต่จริงหลายคนก็น่าจะคิดแหละว่าเวลาเราไปงานแต่งเพื่อนอย่างเงี้ยหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่าถ้าวันนึงเป็นเรางานเราจะจัดแบบไหนดีเราจะออกมาเป็นยังไงหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันแต่ผมยังนึกภาพไม่ออกเขามาว่าอีกนานใช่ไหมน่าจะสักพักใหญ่โอเคนั่นแหละพอจะเข้า30มันก็มีมุมนี้นะใช่ครับแล้วมีพอตอนนี้ถึงวัยนี้มันมีสิ่งที่ยังเขาเรียกว่าอะไรยังเสียดายยังกลัวอยู่บ้างไหมฮะในช่วงวัยแบบสิ่งที่เสียดายหรือว่ากลัวใช่ไหมตอนนี้28แล้วมันมีแบบว่าเฮ้ยเสียดายจังตอนเราอายุน้อยกว่านี้เราน่าจะทำอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสิ่งที่เสียดายนอกจากในเรื่องของการเป็นสจ๊วตเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเสียดายเวลาหมายถึงว่าเสียดายเวลาในช่วงชีวิตของเราที่เรายังมีเวลาเยอะๆหมายถึงว่าตอนที่เราเรียนจบใหม่ๆทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่บางที
ตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของเวลามากเท่าทุกวันนี้เพราะในวันที่เราเป็นผู้ใหญ่เวลาของแต่ละวันผมว่าเราจะใช้ไปกับสิ่งที่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆกว่าตอนที่เราเด็กผมรู้สึกว่าแต่ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับตามวัยเพราะว่าตอนเด็กๆเรามีเวลาเยอะเราอาจจะมีภาระน้อยแต่ว่าพอเราโตขึ้นเราอาจจะมีเวลาน้อยลงและภาระเราเยอะด้วยตอนนี้เยอะด้วยครับผมเวลาเนาะรู้สึกเสียดายแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับตามวัยก็เป็นสิ่งที่เอากลับมาไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องปรับตัวเขาเรียกว่าอะไรต้องปรับ mindset ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปใช่ครับโอเคครับขอแวะมาคุยเรื่องการแสดงบ้างสักนิดนึงครับผมคือคิดว่าอย่างของมาร์คเองอ่ะจุดเปลี่ยนในชีวิตการแสดงมันน่าจะอยู่ตรงไหนอ่ะจริงๆอย่างที่เล่าไว้เมื่อกี้ว่าเรารู้สึกว่าเราโอเคเราชอบการแสดงมาตั้งแต่เรื่องแรกละที่แบบที่บอกเราเข้าใจเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นจริงๆพอมาเรื่องที่2ที่เป็นซีรีส์นะครับที่ไม่นับพวกรับเชิญตอนนั้นเป็นซีรีส์ Cherry Magic กับพี่เตพี่นิวจะเป็นคู่หลักแล้วก็มีผมมีคุณจูเนียร์มีซิงแจนตอนนั้นผมรู้สึกว่าด้วยคาแรคเตอร์ของตัวละครมันเป็นตัวที่แสดงออกค่อนข้างมากเป็นคนที่สดใสอยู่ตลอดเวลามองโลกในแง่ดีมันก็ให้อะไรกับเราเหมือนกันผมว่าทุกตัวละครที่เราเป็นนะครับมันทำให้เราได้ลองใช้ชีวิตแบบใหม่ๆของเราบางทีเราอาจจะไม่ได้คนแบบนั้นแต่ว่าเราลองได้เป็นตัวละครเราได้เปลี่ยนคาแรคเตอร์ของเราได้ใช้ชีวิตมันให้อะไรกับเรามากๆแล้วก็มาจริงๆผมก็ไปเล่นแล้วก็มาสายรหัสเทวดาครับผมอันนี้ถือว่าเปลี่ยนชีวิตเลยไหมอันเนี้ยจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่เป็นบทที่สายรหัสเทวดามันเป็นมหาลัยเนาะเราก็จะเล่นบทที่มีความค่อนข้างเด็กก็คือจะเป็นชีวิตในรั้วมหาลัยมีความรักมีเรื่องการเรียนแล้วก็ด้วยความที่บทมันเป็นเรียนวิศวะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างกับตัวจริงเพียงแต่ว่าการเป็นน้องวายในเรื่องสายรหัสเทวดาครับจริงวายน้องวายกับผมมันคล้ายกันมากกับตัวจริงเพราะว่าเราเรียนวิศวะเหมือนกันเราในเรื่องน้องเขาก็เป็นอินโทรเวิร์ตเหมือนกันมันคล้ายกับตัวจริงมากๆถ้าถามว่าได้พัฒนาอะไรในบทนั้นไหมน่าจะเป็นเรื่องความรักในเรื่องแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องความรักตัวจริงผมอาจจะไม่กล้าขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นในเรื่องเรามีพาร์ทในการเรียนรู้ความรักเรียนรู้ต่างๆเนี่ยครับมันให้อะไรกับเราค่อนข้างมากแล้วก็หลังจากเรื่องนั้นผมมีไปเล่นเป็นเหมือนรีแวมอันนั้นจะเป็นคุณเมทัศน์ในแวมไพร์จริงๆโหจริงๆบทคุณเมทัศน์ในรีแวมเนี่ยทำให้ผมโตขึ้นค่อนข้างมากด้วยความที่บทของเมทัศน์ในเรื่องเนี่ยครับมันมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆน่าจะเป็นผู้ใหญ่เกือบที่สุดในเรื่องแล้วแหละก็คือยิงเหมือนพลิกจากใช่จากเด็กจากเด็กมากเป็นโตมากๆมันทำให้เราสุขุมขึ้นเราใจเย็นเรารอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นเป็นสิ่งที่ผมได้จากซีรีส์เรื่องนั้นค่อนข้างมากแต่ว่าพอมาเรื่องล่าสุดอะครับที่กำลังออนอยู่ก็คือ My Romance Scammer ในบทคุณไปเนี่ยตอนแรกเลยคุณนิวพุ่มกับเขากังวลว่าตัวละครเมทัศน์กับไปเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันผมเองก็กังวลเหมือนกันตอนแรกก็แอบติดคาแรคเตอร์มาเพราะว่าไปเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับทุกอย่างในชีวิตเป็น perfectionist ระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเขาจริงจังแล้วก็เข้มงวดกับทุกๆอย่างในชีวิตว่าจะเป็นการงานการใช้ชีวิตเรื่องครอบครัวแต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างไปกับเมทัศน์เนี่ยคือไปเขาจะมีพาร์ทในเรื่องของความรักเขาเหมือนเป็นคนสองบุคลิกเหมือนกันเวลาที่เขาอยู่กับคนที่เขารักเขาจะเป็นอีกคนนึงด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้บริหารเขาต้องวางมาดนิดนึงตอนทำงานก็แบบนึงตอนแต่เวลาเขาอยู่กับคนที่เขารักเขาก็จะแสดงตัวเองอย่างเต็มที่เขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่กับคนที่เขารักเขาเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เขามีความน่ารักมีความเป็นกันเองครับผมอันเป็นสิ่งที่ต่างกันค่อนข้างก็ต่างกันค่อนข้างมากนะแล้วโอเคงั้นขอลองชวนคุยเรื่องนอกจากชีวิตในวงการเรื่องนอกจากการเป็นนักแสดงเนาะวันแบบว่างๆของมาร์คคือมาร์คทำอะไรครับ
วันว่างๆเลยครับจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแต่ถ้าวันว่างๆ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันที่จะทำในวันที่ผมหยุดก็คือนอนดูซีรีส์อยู่ที่บ้านแล้วก็ออกไปยิมแค่นี้เลยผมอยากจะทำแค่นี้คือไม่ได้อยากไปเที่ยวไม่ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างหลายๆวันก็คงจะไปเลยครับแต่ถ้าแบบวันนึงผมไม่ขออะไรมากขอแค่แบบเราได้พักผ่อนเราได้แบบนอนดูสิ่งที่เราอยากจะดูได้ใช้ชีวิตในโซเชียลบ้างได้ดูข่าวสารได้ไปออกกำลังกายหรือว่าตอนเย็นอาจจะไปทานข้าวเพื่อนแค่นั้นผมรู้สึกโอ้เป็นวันที่ดีสำหรับผมมากคอมพลีทมากๆในชีวิตวัยนี้ดีมากๆแล้วครับผมคือถ้าย้อนกลับไปตอน18หรือ20ต้นไอ้ชีวิตแบบนี้อาจจะธรรมดามากอาจจะมองว่าโอ๊ยทำอะไรมันแก่ทำไมไม่ออกไปใช้ชีวิตสักหน่อยเราออกไปเที่ยวสิไปเที่ยวกับเพื่อนๆสิแต่ว่าในวีนี้ผมว่าวันธรรมดาแบบนี้มันเป็นวันที่ผมรักมันมากที่สุดจริงครับเห็นด้วยมากเลยนะสำหรับแล้วก็หลายคนนะถ้าช่วงนี้ก็อาจจะไปวิ่งเนาะหรือไปแบบแค่นี้มันคอมพลีทแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคือจริงๆในเอสเขาอยากให้คุณมาร์คแบบป้ายยาซีรีส์หรือหนังที่ชอบสักนิดนึงเมื่อกี้เห็นพูดถึงซีรีส์แล้วว่าถ้าว่างๆแบบอยากนอนดูซีรีส์พอจะมีซีรีส์หรือหนังที่แบบชอบหรือว่าแบบอยากป้ายยาทุกคนไหมจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ได้ดูหนังหรือซีรีส์เยอะขนาดนั้นด้วยความที่ตอนแรกเราไม่ได้อยากเป็นเราไม่รู้ว่าตัวเองต้องเป็นนักแสดงถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยนะครับหนังที่ผมสไตล์หนังที่ผมชอบดูนะก็จะเป็นพวกน่าจะเป็นที่เด็กผู้ชายหลายๆคนชอบดูก็จะเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่อันนี้คือเมื่อก่อนเลยนะครับเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่บล็อกบัสเตอร์ทั้งหลายที่แบบเป็นหนังแอคชั่นอะไรเงี้ยชอบมากแล้วก็แฟนตาซีอย่างเงี้ยชอบมากแต่ว่าพอเราได้เป็นนักแสดงเงี้ยผมก็เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ชอบดูหนังหรือซีรีส์รักเลยเพราะรู้สึกว่าไม่อินแต่ทุกวันเนี้ยดูเยอะมากอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากขนาดนั้นก็คือเยอะกว่าเมื่อก่อนด้วยความที่เมื่อก่อนเราไม่ดูทุกวันนี้สิ่งซีรีส์ที่เราจะดูในวันที่แบบเรามีเวลาก็คือเป็นซีรีส์เกี่ยวกับความรักส่วนมากจะเป็นดูของต่างประเทศก็ดูในแอปสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยนะครับที่หลายๆคนชอบดูว่าถ้าเกิดมีเรื่องใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูส่วนมากทุกวันนี้จะไปดูการแสดงกับบทแต่ถ้าถามว่าให้แนะนำเรื่องไหนสักหนึ่งเรื่องอะยากไหมยากเพราะไม่รู้จะแนะนำเรื่องอะไรดีด้วยความที่เราไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นยังไม่กล้าแนะนำแล้วกันแต่ว่าก็ดูเหมือนที่ทุกคนดูแหละครับแต่ว่าซีรีส์อะไรที่เข้ามาใหม่เงี้ยเราก็ดูตามกระแสไปแหละงั้นกลับกันคือถ้าอยากป้ายยาเรื่องอะไรอยากแนะนำให้มาร์คดูเรื่องอะไรคือมาคอมเมนต์บอกไว้ป้ายยามาร์คได้เพราะมาร์คไม่รู้จะป้ายยาอะไรคนนึงแต่จริงๆมีซีรีส์เรื่องนึงนะที่ผมชอบมากๆก็คือ My Romance Scammer อ๋อยังอาจจะยังก็คือแต่อันนี้ก็ชอบเหมือนกันอันนี้โอ้ที่ชอบที่สุดเลยครับผม FC คุณไปมากจริงๆผมชอบซีรีส์เรื่อง Kingdom มากของเกาหลีที่เป็นซีรีส์ซอมบี้น่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลยแหละที่ผมแบบดูในแอปสตรีมมิ่งตอนนั้นรู้สึกชอบมากแต่ว่าก็รอภาคต่อมาหลายปีแล้วเขาไม่ทำพอพูดมันเหมือนกับหยุดที่ซีซั่น2อยู่ใช่ไหมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า2หรือ3ผมมันนานมากแล้วแต่มันคือเขาไม่ได้ทำจบด้วยเหมือนว่าเขาทำแบบว่ามันกำลังจะไปต่อแต่เขาไม่ไอ้ที่ไปต่อมันไม่มาผมรอมาหลายปีมากจนทุกวันนี้ก็ไม่ได้รอแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเขามาผมก็จะดูถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรจริงลืมไปแล้วเนี่ยถ้ามาพูดขึ้นมามันนานมันหายไปนานนะKingdom เนาะชอบมากช่วงนั้นชอบมากครับโอเคทีนี้ถามเพิ่มอีกนิดนึงครับไม่ชอบตัวเองเวลาที่ขี้เกียจครับคือยังไงฮะคือจริงๆอ่ะผมเป็นคนขี้เกียจคนนึงนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรมาคอยกดดันเราหรือว่าเดดไลน์อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนชิลทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือทุกวันนี้ที่ทำงานคือมันต้องทำงานในทุกๆวันอย่างเวลาถ้าเกิดว่าผมไปงานใช่ไหมครับต้องร้องเพลงอย่างเงี้ยผมก็จะซ้อมของผมเองอยู่ที่บ้านอาจจะเป็น 2-3 วันก่อนที่เราจะต้องร้องอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะต้องซ้อมเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาสมมุติ1 เดือนสมมุตินะครับสมมุติ1 เดือนมีงานเนี้ยงานเดียวเลยผมก็จะปล่อยชิลอาจจะเป็น 2-3 วันสุดท้ายที่ผมจะมาซ้อมซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียของตัวเองเป็นอาจจะเป็นคนขี้เกียจแต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่แบบมันจำกัดอ่ะเราถูกกดดันมาอันนี้ผมจะทำแล้วก็ตั้งใจมากๆเพราะมันมีเวลาน้อยเราก็จะแบบเราต้องทำให้ได้สิอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาเยอะเราปล่อยชิลไม่ดีเลยดีเข้าใจมากบางทีเหมือนที่เขาบอกว่าจริงๆพอว่างเยอะๆกลายเป็นเราทำงานได้น้อยแต่พองานมันจริงๆงานมันเยอะขึ้นกลายเป็นเราแบบทำมันใช่เราทำมันเยอะขึ้นเราตั้งใจกับมันมากขึ้นก็บางทีเราอาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามีกรอบอยู่ในกรอบแล้วก็มี
แรงกดดันสักนิดนึงกำลังดีกดดันมากไปก็ไม่ดีครับผมแต่ขณะเดียวกันจริงๆมีช่วงให้ขี้เกียจบ้างก็ดีนะก็ดีเหมือนกันครับผมเราต้องบาลานซ์ชีวิตของเราเครียดไปก็ไม่ดีครับมีวันให้อะไรนะนอนดูซีรีส์ไปเข้ายิมโอ้ฟินเลยซึ่งช่วงนี้อาจจะหาวันแบบนี้ยากครับค่อนข้างยากโอเคครับอีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องความขี้เกียจเนาะคือเข้าใจว่ามาร์คเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนอ่อนไหวนิดนึงไหมเซนซิทีฟไหมคิดว่าอย่างนั้นไหมจริงๆผมรู้สึกว่าผมเป็นคนอ่อนไหวค่อนข้างมากเหมือนกันอย่างทุกๆครั้งที่แบบว่าเราอย่างแบบเวลามีแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยทุกๆครั้งที่แบบว่าเราต้องพูดความรู้สึกต่อกันกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าขอบคุณแฟนๆอะไรเงี้ยผมจะแบบรู้สึกว่าโหผมเป็นคนเซนซิทีฟมากเราเลยแบบเราจะซึ้งง่ายมากๆหรือว่าแม้แต่ VTR ที่แบบว่าแฟนๆทำมาเปิดให้เราดูอะไรเงี้ยผมก็จะน้ำตาซึมเสมอเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเซนซิทีฟมากๆจริงๆเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียถ้าข้อดีก็คือผมว่าเวลาเราแบบเป็นนักแสดงเนาะเราอินง่ายเราบทที่มันดราม่าอย่างเงี้ยมันง่ายสำหรับผมมากๆเลยแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราอาจจะยังไม่อยากร้องไห้ในเวลานั้นอย่างเช่นเราอาจจะต้องอะไรเดียร้องเพลงต่อร้องสดอะไรเงี้ยร้องเพลงต่อแต่ว่าเราร้องไห้แล้วทำยังไงอะร้องไห้แทนก็ร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้แล้วก็ร้องเพลงไม่ได้อะไรเงี้ยครับมีเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียซึ่งการเป็นอย่างนี้มันทำให้มาร์คเป็นคนคิดมากด้วยไหมที่เราทิ้งปมไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการเมื่อก่อนคิดมากครับเมื่อก่อนคิดมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอโตขึ้นอะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ได้สำคัญอะไรที่มันไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตเราผมก็ลบมันทิ้งไปก็เราก็ฟังแหละแต่เราก็ไม่ได้เก็บมาคิดมันแบบง่ายแบบดีดนิ้วขนาดนั้นเลยเหรอมันอาจจะไม่ได้ง่ายดีดนิ้วขนาดนั้นทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าผมมีเรื่องเครียดหรือว่ามีเรื่องที่ผมจะต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยผมจะเก็บไปคิดแค่คืนเดียวก็คือเก็บไปคิดเราก็นอนหลับเราก็ตื่นขึ้นมาพอวันนั้นที่ผมตื่นขึ้นมาผมจะตัดสินใจได้แล้วว่าผมควรจะทำยังไงหรือว่าเมื่อก่อนผมแอบเป็นคนใจร้อนเหมือนกันผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจเร็วเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันผมรู้สึกว่าถ้าเราพอมีเวลาสักหน่อยให้เราได้ทบทวนได้ใช้ความคิดกับตัวเองเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีมันจะไม่ได้ใช้อารมณ์จนเกินไปมันจะใช้เหตุผลค่อนข้างมากแต่เมื่อกี้มาพูดว่าเหมือนว่าถ้าตื่นเช้ามาใหม่มันก็เป็นวันใหม่แล้วเหมือนพูดเน้นสิ่งนี้เหมือนกันเนาะหมายถึงสมมติถ้าเราเครียดพอเราก็อาจจะคิดคืนนึงตื่นเช้ามามันก็เหมือนเริ่มใหม่ใช่แต่บางคนก็อาจจะเก็บไปคิดบางคนอาจจะนอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำถ้ามีเรื่องที่ต้องคิดหรือว่าเรื่องเครียดหรือว่ารู้เรื่องที่ไม่ดีมาอะไรเงี้ยครับผมแต่สำหรับผมไม่ขนาดนั้นมันแล้วแต่คนสำหรับผมสามารถหลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มใหม่ได้เลยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเนาะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอาจจะเป็นแบบพลังพิเศษเป็นความสามารถพิเศษที่หลายคนอยากทำได้ท้ายๆครับอยากชวนคุยเรื่องช่วงต่างๆในวัย20ช่วงต่างๆครับผมซึ่งช่วงแรกคือมีช่วงที่หมดแพชชั่นบ้างไหมฮะในช่วงวัย20เพราะว่าก็เป็นนักแสดงมาประมาณนึงเนาะหมายถึงกี่ปีแล้ว5-6 ปีมันมีช่วงที่แบบเฮ้ยเราทำสิ่งนี้มานานแล้วเราหมดแพชชั่นมีไหมช่วงที่หมดแพชชั่นในพาร์ทของการเป็นนักแสดงน่าจะเป็นช่วงที่หลังจากซีรีส์เรื่องแรกจบไปครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจการแสดงประมาณนึงแต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าเราชอบไหมตอนนั้นมันเลยรู้สึกว่าเรายังตัดสินใจไม่ถูกจริงๆถามว่ามันหมดไฟไหมมันอาจจะไม่ได้หมดไฟขนาดนั้นแต่ว่ามันเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จะทำอะไรต่อหรือว่าเราเรื่องต่อไปเราจะยังไงดีหรือว่าอะไรดีมันเป็นความเคว้งสับสนอะไรอย่างเงี้ยเนาะสับสนผมไม่รู้ว่าเราควรจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีซึ่งหลายคนอาจจะประสบเหมือนกันในช่วงแบบเรียนจบอะบางทีมันไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ครับทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเองเพราะว่าทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มันก็จะสอนเรามันจะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างทุกวันนี้แล้วอย่างตอนนั้นของมาคือไปเจอเป้าหมายใหม่เหรอหรือว่าทำยังไงถึงแบบเฮ้ยฉันกลับมารู้ว่าฉันอยากทำอะไรกับชีวิตอะไรเงี้ยได้เจอคุณจูเนียร์ครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เจอเขาวันนั้นน่ะมันก็จะไม่มีผมในวันนี้หมายถึงว่าเราจะไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีหรือว่าเป็นอย่างที่เราเป็นทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าคือคุณจูเนียร์เขาเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งนะครับตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกแล้วเขาเป็นนักแสดงที่ดีมากเขาร้องเพลงเพราะเขาเข้าสังคมเป็นผมรู้สึกว่าเขามีพร้อมทุกอย่างในการเป็นศิลปินคนหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ค่อยมีสกิลอะไรเลยเราเข้าสังคมก็ไม่เก่งเราในการแสดงเราก็ธรรมดาแล้วกันร้องเพลงเราก็ธรรมดาไอ้เรื่องร้องเพลงเนี่ยผมเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเราอาจจะร้องไม่ถูกโน้ตไม่ถูกคีย์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีอย่างหนึ่งผมเป็นคนถ้าเกิดว่าผมจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนเปิดใจผมเป็นคนตั้งใจผมรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้มีต้นทุนในเรื่องการร้องเพลงดีเท่าคนอื่นแต่ผมว่าเราสามารถเรียนรู้ได้เราก็อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อยครับผมก็ทำให้ผมสามารถร้องเพลงได้ทุกวันนี้แล้วก็สิ่งที่เขาคอยแนะนำผมเสมอก็เป็นในเรื่องของทั้งการแสดงแล้วก็การร้องเพลงแหละในเรื่องการแสดงเขาอาจจะไม่ต้องแนะนำอะไรมากแต่ถ้าเราได้เข้าบทกับคนที่แสดงเก่งสื่อสารด้วยกันเก่งเราก็ซึมซับเขามาอันนี้เป็นเรื่องปกติครับผมแต่ว่าในเรื่องการร้องเพลงเนี่ยเขาแนะนำผมค่อนข้างมากเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ร้องเพลงดีไม่ร้องเพลงเก่งไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำยิ่งต้องมาร้องเพลงคู่กับเขาที่แบบเขาร้องเพลงดีมากอะไรเงี้ยเรากดดันแต่ว่าเขาแบบว่าเขาจะคอยส่งแบบว่าเป็นเอ็กซ์ไซส์เขาก็ยิ่งร้องให้ดีเลยเราจะได้ไม่ใช่เขาก็ช่วยแนะนำเราเขาช่วยแบบว่าส่งเอ็กซ์ไซส์ที่จะทำให้เราร้องดีขึ้นหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ที่แบบว่าให้เราวอร์มอันเนี้ยสั้นๆมันจะทำให้เราร้องโอเคขึ้นเขาจะส่งมาให้ผมเสมอแล้วก็คอยแนะนำว่าตรงเนี้ยควรจะร้องยังไงตรงนี้ไม่ควรร้องยังไงมันทำให้ผมร้องดีขึ้นมากๆและทำให้ผมแบบว่าดีใจที่แบบว่าเราเจอพาร์ทเนอร์ที่ดีแบบเขาเพราะทั้งที่ตอนแรกเรากดดันด้วยซ้ำว่าเขาร้องดีมากเราร้องแค่พอได้เองอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็แค่ตั้งใจเราจะได้แบบว่าอย่างน้อยขอแค่ใกล้เคียงเขาก็ยังดีอะไรเงี้ยครับแปลว่าเขาจริงๆเขามีส่วนเสริมในเรื่องของชีวิตในโดยเฉพาะในวงการเนาะทั้งการเข้าสังคมการร้องเพลงก็คือสกิลมาครบเหมือนกันนะในการอยู่ในวงการทุกอย่างเลยดีกว่าครับผมรู้สึกว่าโชคดีมากที่ในชีวิตผมได้เจอเขาแล้วมันมีในวัย20สิ่งที่ทำให้เราทุกเรื่องที่ทำให้ทุกมันมีเรื่องอะไรบ้างโหน่าจะเป็นเรื่องเงินเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเป็นอยู่แล้ววัยไหนก็ทุกวัยไหนก็ทุกใช่ไหมคือช่วงที่เราเด็กๆอยู่เรายังไม่ทำงานเราไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินกับสิ่งที่เราอยากจะได้ทุกๆอย่างประมาณนั้นครับผมเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติที่หลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันนี่ก็เขียนนะว่าสิ่งที่ยากที่สุดในวัยนี้คืออิสระทางการเงินใช่อิสระทางการเงินยากจริงๆแต่พอวันนึงที่เราหาเงินได้ด้วยตัวเองเราก็อาจจะยังไม่ได้อยากใช้มันขนาดนั้นอาจจะรู้สึกเสียดายเงินที่เราหามาด้วยความเหนื่อยโอเคก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเครียดเหมือนกันทีนี้เรื่องที่ทำให้มาร์คมีความสุขล่ะจริงๆเข้าใจว่าจิรันทนินแปลว่าผู้ที่มีความสุขความยินดีที่ยั่งยืนยาวนานอะไรคือความสุขที่ยั่งยืนยาวนานของมาร์คในวัยนี้โหในวัยนี้ใช่ไหมครับความสุขที่ยั่งยืนยาวนานหรอเป็นสิ่งที่ตอบยากเหมือนกันนะการที่ผมจะมีความสุขในวัยนี้มันน่าจะมีหลายอย่างเหมือนกันก็คือถ้าเป็นเรื่องในการทำงานในวงการก็คือการที่เราได้ไปทำงานเราได้ไปเจอแฟนๆเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราได้ไปเจอแฟนคลับเงี้ยครับผมเขาก็จะมาส่งความรักให้เราเราก็จะได้รับความรู้สึกดีๆเราได้รับความรักจากแฟนๆมันทำให้ผมรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากๆทุกๆครั้งที่แบบเราได้ไปเจอแฟนๆเขาอุตส่าห์แบบบางทีเขาก็ต้องมารอเราหลายๆชั่วโมงก่อนกว่าเราจะมาในเวลางานนะครับผมเขาอาจจะต้องไปรออากาศร้อนๆเพื่อเจอเรา1ชั่วโมงหรือว่าเจอแป๊บเดียวเงี้ยหรือมาไกลมากบางคนใช่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่แบบเขาอยากจะเจอเราเขารักเราขนาดนี้ผมก็อยากจะส่งความรักไปให้เขาทุกๆคนเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตน่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนและครอบครัวครับผมรู้สึกจริงๆผมเป็นคนติดเพื่อนคนนึงนะผมรู้สึกว่าเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมในชีวิตเหมือนกันว่าในวันหยุดเราอาจจะแค่ทานข้าวกับเพื่อนนั่งคุยกันอัปเดตชีวิตกันเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆผมมีความสุขมากๆที่แบบทุกๆครั้งที่ได้ใช้ชีวิตกับได้ใช้เวลากับเพื่อนๆส่วนในเรื่องครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆเหมือนกันเพราะว่าช่วงหลังๆผมด้วยความที่เราทำงานเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอพ่อแม่เยอะสักเท่าไหร่เงี้ยเป็นแค่วันสั้นๆที่แบบเราหยุดเงี้ยเราเข้าไปหาพ่อแม่ได้คุยกันได้ใช้เวลาด้วยกันหรือว่าออกพาพ่อแม่ไปทานข้าวเงี้ยครับผมก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งมากๆในพาร์ทของชีวิตผมช่วงนี้
การแค่แบบว่าได้นัดเจอเพื่อนสักครั้งนึงได้คุยกันหรือกับครอบครัวเองก็ตามได้คุยกันกินข้าวกันมื้อนึงอย่างเงี้ยมันทำให้มักมีความสุขยังไงมันเหมือนเราได้ชาร์จแบตนะครับผมจริงการไปเจอแฟนคลับก็เป็นการชาร์จแบตแบบนึงการเจอเพื่อนหรือว่าการเจอครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็เป็นการชาร์จแบตอีกอย่างนึงมันเราไปเจอสิ่งเหล่านี้เขามอบแต่สิ่งที่ดีให้เรามอบสิ่งดีๆให้เขาผมรู้สึกว่ามันเป็นการชาร์จแบตให้ผมมากๆครับมันเป็นการจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่ชาร์จแบตให้เราด้วยมันเหมือนชาร์จแบตให้กันและกันใช่ครับใช่เหมือนแฟนๆก็บางทีเขามาเจอเขาก็อาจจะเหมือนมาชาร์จแบตจากเรื่องเครียดของเขาหรือว่าเพื่อนที่มาเจอพ่อแม่ที่มาเจอมันก็เหมือนชาร์จแบตให้เขาด้วยเนาะครับผมเป็นความสุขของผมในช่วงนี้แล้วกันเรื่องที่ภูมิใจที่สุดในช่วงวัย20ครับโอ้เอาจริงๆผมไม่ค่อยมีเรื่องที่ภูมิใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าภูมิใจก็โหจริงทุกวันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีเรื่องภูมิใจขนาดนั้นแต่ว่าดีใจแล้วกันใช้คำว่าดีใจแล้วกันผมรู้สึกว่าดีใจที่ตัวเองเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขนาดนี้ได้ถ้าใช้ความรู้สึกภูมิใจอาจจะยังเวอร์เกินไปใช้คำว่าดีใจแล้วกันครับผมที่เราตั้งใจทำทุกอย่างเราตั้งใจพัฒนาตัวเองเราตั้งใจกับสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราที่ทำให้เราเป็นคนแบบนี้ในทุกวันนี้ได้ครับผมคือหลายคนฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแต่ว่าโหก็เป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จคนนึงมีผลงานมีแฟนคลับจะเดี๋ยวก็มีคอนเสิร์ตรวมที่ Impact ยังไม่ทำให้ภูมิใจในตัวเองเหรอภูมิใจนะครับภูมิใจก็อย่างที่บอกว่าภูมิใจที่เราตั้งใจเราไม่ยอมแพ้หรือว่าเราไม่ท้อไปซะก่อนจนมาเจอวันนี้ครับแต่มันก็ตั้งใจมามากๆเนาะพอจะถึงตรงนี้ตั้งใจมากครับผมโอเคครับช่วงท้ายเรามีข้อความมาให้คุณมาร์คฟังด้วยได้เลยครับยินดีครับผมไม่ยาวมากเขาพิมพ์มาอย่างนี้นะฮะไม่ยาวมากอะไรนะไม่ยาวมากเขาพิมพ์ว่าถ้าวอร์มกำลังอ่านสิ่งนี้ให้เธอฟังครับมันคงถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนี่เขารู้ดีด้วยนะฮะเก่งมากที่เดี๋ยวนี้สามารถไปสัมภาษณ์คนเดียวแล้วพูดยาวๆเป็นชั่วโมงได้แล้วไม่รู้ว่าคุยกันเรื่องอะไรอยู่แต่จะบอกว่าเป็น1เทปที่รอฟังและจะตั้งใจฟังให้จบขอบคุณที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีน่ารักและคอยซัพพอร์ตกันเสมออยากบอกว่าไม่ว่าเธอจะมีความฝันอะไรหรือมีเป้าหมายอะไรที่อยากทำให้ได้ในชีวิตฉันสัญญาว่าฉันจะพาเธอไปส่งถึงฝันทุกเป้าที่เธอวางไว้ด้วยสุดแรงที่ฉันมีฉันอาจจะไม่ใช่พาร์ทเนอร์ที่เก่งที่สุดหรือสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ขอให้เธอมั่นใจว่าฉันเป็นพาร์ทเนอร์ที่รักและซัพพอร์ตเธอที่สุดในทุกๆอย่างที่เธออยากทำขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเสมอไม่ว่าจะตอนทุกข์หรือมีความสุข Shine brighter rise higher together always Love you จากพี่จูครับขอบคุณมากซึ่งน้ำตาจะไหลเลยเซนซิทีฟจริงเซนซิทีฟจริงเขาพิมพ์มาดีมากแล้วนี่เขาส่งให้ผมแบบเมื่อคืนแบบดึกๆเลยตอนประโยคแรกๆยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าพูดในเรื่องของแบบว่าเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยผมก็โอเคเดาได้แล้วว่าเป็นใครที่เขียนมาแต่ว่าวันนี้จากทั้งหมดที่ฟังมาร์คมาก็เข้าใจถึงการผ่านอะไรหลายอย่างมาด้วยกันจริงๆเนาะก็อยากขอบคุณเขาที่แบบว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตผมซึ่งนี่แหละ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าผมไม่เจอเขาในวันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ตัวเองจะเป็นคนยังไงเป็นคนที่ดีกว่านี้จะใช้คำว่าเอาใหม่ไม่เจอเขาดีกว่านี้แน่นอนไม่อาจจะเป็นคนถ้าเกิดไม่เจอเขาในวันนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขนาดนี้ได้ครับผมอยากขอบคุณเขามากๆอยากขอบคุณแบบอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้เจอกันงั้นแอบถามเพิ่มสักนิดว่าแล้วเรามีส่วนในการเราได้ให้อะไรเขาหรือว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากเราบ้างไหมครับเคยได้ถามเขาไหมเขาก็คงได้เรียนรู้แหละก็ต้องดีมากคือสิ่งที่เขาจะแบบบอกว่าจะชอบบอกว่าเวลามีคนถามว่าเขาเรียนรู้อะไรจากผมบ้างเขาสิ่งที่เขาจะบอกเสมอก็คือเขาได้เรียนรู้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ต้องใช้คำว่าไงครับแบบว่า alert ตลอดเวลาก็ได้บางทีบางทีเราอาจจะมีวันที่เราเหนื่อยบางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่มีแรงมันเป็นเรื่องปกติของมันไม่ผิดที่เราจะหมดแรงบ้างใช่มันไม่ผิดมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะครับเราอาจจะไม่ต้องพุชตัวเองขนาดนั้นในทุกๆวันก็ได้เราก็เป็นแค่มนุษย์อะครับเราเป็นมนุษย์คนนึงมันก็ต้องมีหลายด้านอยู่แล้วเหนื่อยได้มีพลังได้
โอเคครับทีนี้ก็อีกสัก2 ปีเนาะก็จะเข้าสู่วัยเลข3แล้วใช่ครับมีมุมมองต่อวัยเลข3ยังไงบ้างจริงๆโหจริงๆเลข3มันก็อีกไม่กี่ปีถามว่ามีมุมมองยังไงก็ถ้าถึงวัยนั้นถ้าถึงวันนั้นผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตอยากเป็นแบบว่าเป็นตัวเองที่พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านแล้วกันให้ดีที่สุดในชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดแบบเกินเลยวัย30ไปแล้วถ้าเกิดเราเข้าสู่วัย40เงี้ยผมว่าเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเราสุขภาพเราอาจจะไม่ดีเท่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้มีไฟมีแรงมีเวลาขนาดนั้นก็อยากจะให้ช่วงที่เราอยู่ในวัยเลข3เนี่ยเป็นช่วงที่เราทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมมีอะไรที่อยากทิ้งไว้ในวัยเลข2นี้บ้างไหมฮะสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีหรอแอบอยากทิ้งความขี้เกียจไปเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างแต่แอบอยากให้มันน้อยลงแล้วกันแบบทิ้งสักนิดนึงใช่บางทีเราชิลเกินไปมันก็อาจจะไม่ดีอาจจะต้องลดมันลงครับผมแล้วสิ่งที่อยากเก็บไว้ไปต่อกับเราในวัย30อยากเก็บแรงที่เรามีทุกวันนี้ที่เรามีแรงในการตั้งใจทำงานในแต่ละวันอยากเก็บสุขภาพที่ดีอย่างทุกวันนี้อันนี้สำคัญมากครับผมอยากสุขภาพดีไปนานๆก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เยอะๆครับแล้วก็ดูมาร์คอาจจะอยากเก็บความตั้งใจเนาะเพราะดูเป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรจะตั้งใจมากไม่อยากให้ตัวเองหมดไฟใช้คำนี้แล้วกันเรายังอยากตั้งใจอยากสนุกกับทุกๆวันของเราอยู่แล้วยังมีอะไรที่อยากทำนอกจากเรื่องแบบอยากขึ้น Impact มีความฝันอื่นๆหรือมีสิ่งที่อยากทำให้ได้ทั้งก่อนวัยเลข3หรือหลังจากนั้นก็ได้ครับมีไหมสิ่งที่ยังอยากทำอยู่ใช่ไหมครับน่าจะเป็นสิ่งที่อยากลองแล้วกันเหมือนจริงๆผมอยากลองไปงานแฟชั่นวีคที่ต่างประเทศยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปถ้ามีโอกาสวันหนึ่งได้ไปก็คงรู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเหมือนเราได้แบบว่าได้ลองสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำในชีวิตในภาคของการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับผมอยากติ๊กถูกไปทีละอย่างอะไรเงี้ยตอนนี้คือผมอยากให้คุณไปเลยเพราะถ้าคุณไปจะมีคนตัดท่อนเนี้ยมาบอกว่านี่วันนึงม้าเคยพูดไว้วันนี้ได้ไปแล้วนะโอ้หวังว่าจะมีวันนั้นเร็วๆโอเคครับครับสุดท้ายครับอยากให้ฝากอะไรถึงคนที่อาจจะเพิ่งแบบตบเท้าเข้าวัยเลข2เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเริ่มใกล้ความเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ก็เนี่ยมีมาร์คเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยมีอะไรจะฝากแนะนำหรือเตือนเขาโอเคครับผมก็ในน้องๆที่กำลังเข้าสู่วัย20นะครับเพิ่งอายุ20ก็ผมไม่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยกดดันตัวเองจนเกินไปจริงๆช่วงวัย20ต้นๆมันเป็นช่วงที่เรายังเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเราได้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราอยากลองทำอะไรบ้างถ้าเกิดเรายังมีเวลาอยู่ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับลองทุกๆอย่างในชีวิตเราจะได้ไม่รู้สึกว่าวันนึงเราโตมาเราพลาดอะไรไปหรือว่าเราเสียดายอะไรที่เราไม่ได้ทำในช่วงที่เราสามารถทำได้หรือว่าเรายังมีเวลาอยู่ครับผมก็อยากให้ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขอย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปแต่ว่าถ้าเราไม่กดดันหรือว่าเราชิลเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันผมอยากให้ทุกคนบาลานซ์ชีวิตตัวเองดีๆให้เรามีความสุขเรามีสิ่งที่ต้องทำเรามีความฝันเรามีภาระหน้าที่อยากให้ทุกคนบาลานซ์มันดีๆครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขครับโอเคครับวันนี้ดีใจมากๆครับมาที่ได้คุยกันแบบว่าก็ทำให้ได้เข้าใจได้เห็นอะไรหลายอย่างเนาะได้เห็นว่าเราอาจจะไม่จำเป็นว่าตอนเด็กๆเราอาจจะต้องมีความฝันก็ได้บางทีชีวิตเราลองทำเรื่อยๆมันอาจจะค่อยๆเจอสิ่งที่เราชอบแล้วต่อให้เราไม่ได้ลองทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไรขนาดนั้นชีวิตเราไม่ได้จบที่30นะครับเหมือนที่ตอนเด็กๆเราคิดอย่างเงี้ยครับผมก็ชีวิตเราอีกยาวนานเราสามารถใช้ชีวิตได้อีกนานไม่อยากให้ทุกคนเสียดายวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกันแล้วก็ขอบคุณมากที่แบบดูตั้งใจตอบในทุกๆคำถามเลยแล้วก็ได้รู้ว่าอย่างหนึ่งที่ได้รู้คือคำพูดติดปากมาคือคำว่าไม่ขนาดนั้นลองนับนะครับทุกคนว่าเขาพูดไปยังไงอาจจะเป็นประมาณ 10-20 ครั้งประมาณนั้นใช่ครับแล้วก็ขอให้ซีรีส์นะตอนนี้ช่วงท้ายแล้วRomance Scammer ขอให้แบบ success มากๆแล้วก็ช่วงพฤษภาขอให้มีเป็นแฟนมิตรคอนเสิร์ตที่แบบสนุกมากๆขอให้แบบท
ทั้งแฟนๆแล้วก็ตัวมาร์กเองรวมถึงทุกๆคนมีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นคนที่มีความสุขความยินดีที่ยั่งยืนยาวนานสมชื่อจิรันธนินนะครับได้เลยครับผมสุดท้ายเมื่อกี้พูดถึงน้องๆไปแล้วอันนี้อยากให้ฝากถึงตัวเองในช่วงวัย30บ้างฮะตอนนี้เราช่วงวัย20อยู่ตอนช่วงวัย30มีอะไรอยากฝากอยากเตือนอยากอวยพรตัวเองเดี๋ยวเราพูดปิดรายการได้เลยครับอวยพรตัวเองในวัย30ใช่ไหมครับครับผมขอให้มาร์คในวัย30มีความสุขมากๆขอให้มาร์คยังมีไฟมีความตั้งใจในการใช้ชีวิตอยู่ก็ไม่อยากให้มาร์คหมดความตั้งใจในการใช้ชีวิตหรือว่าหมดไฟหมดความตั้งใจหลายๆอย่างแล้วกันในการใช้ชีวิตก็อยากให้มาร์คมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างนี้ตลอดไปครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมคนข้างๆที่เขาอยู่กับเรามาเสมอพ่อแม่เพื่อนพี่น้องก็อยากให้มาให้ความสำคัญกับทุกๆคนในชีวิตครับ